สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโคโลคาเซียที่ชื่อว่าฟาโลนะคะนี่ไก่หน้าเข้มกระดูกหมานะคะเดี๋ยวโคโลคาเซียชนิดนี้มีวิธีการปลูกมีวิธีการเลี้ยงเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยจ้าค่ะสำหรับต้นที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นโคโลคาเซียที่ชื่อว่าหน้ากากฟาโลนะคะหน้ากากฟาโลเมื่อสมัยช่วงเดือนพฤศจิกายน64ปีที่แล้วนะคะราคาพุ่งไปตั้งแต่ราคาหลักพันยันหลักหมื่นนะคะต้นน้อยๆประมาณนี้นะคะที่เมื่อก่อนได้มาก็ราคาประมาณ 6,000 นะคะต้นไม่ถึง30เซนนะคะตอนนี้ก็อยู่ราคาที่ประมาณราคา100กว่าบาทนะคะอันนี้เป็นหน้ากากฟาโลที่โตเต็มที่แล้วนะคะก็เขาจะมีหน้าเส้นที่เข้มนะคะเส้นกลางใบกระดูกใบที่เข้มมากหน้ากากฟาโลนะคะลำต้นของเขาจะมีลักษณะสีออกดำแดงนะคะเรามาดูกันเลยนี่นะคะเราจะเห็นว่าไหลของฟาโลจะเยอะมากนะคะต้นนี้สมบูรณ์มากไหลกำลังออกอีกไหลเลยนะคะอันนี้ก็เป็นใบที่เขาออกมานะคะใหญ่มากนะคะเรามาดูลำต้นนะคะลำต้นก็จะมีความแข็งแรงนะคะมีสีแดงอมน้ำตาลดำนะคะใบก็จะขึ้นสู่ท้องฟ้าโค้งออกด้านนอกนะคะมีความสูงประมาณ 90-150 เซนติเมตรนะคะลำต้นและเงาใต้ดินก็จะช่วยในการแตกกอไปข้างๆได้เป็นอย่างดีนะคะดูการแตกกอนะคะต้นนี้ก็ให้ลูกประมาณ4-5 ต้นนะคะส่วนลักษณะใบของเขานะคะการใบก็จะอวบน้ำนะคะมีสีแดงอมม่วงนะคะมีใบเดี่ยวรูปหัวใจนะคะขอบใบอยากเป็นขึ้นเล็กน้อยปลายใบมนนี่นะคะเส้นใบชัดยกโนนมีสีแดงอมม่วงใบมีสีเขียวอ่อนใบขอบก็จะงุ้มลงโดยเส้นกลางใบนิยมเรียกว่ากระดูกใบที่เราเห็นโค้งๆนะคะลักษณะเด่นของหน้ากากฟาโลก็คือมีกระดูกใบของเขาที่สีเข้มคล้ายๆหน้ากากนะคะเรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะบนหน้ากากฟาโลนะคะสามารถเจริญเติบโตได้ดินในที่มีความอุดมสมบูรณ์ดินที่เราใส่ก็จะเป็นก้ามปูนะคะผสมดินแล้วก็ผสมแฟคตินัมมอสผสมพีทมอสนะคะอันนี้ก็เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกง่ายนะคะแล้วก็ชอบน้ำขังความสูงของเขาก็ประมาณ1เมตรนะคะนี่เมื่อต้นโตเต็มที่ก็จะประมาณเมตรกว่าๆนะคะเขาก็จะให้ลูกตกนะคะการดูแลรักษานะคะควรมีการตัดแต่งใบล่างที่มีการทิ้งใบรวมไปถึงการแยกหน่อหรือตัดไหลไปปลูกเป็นต้นใหม่ชอบพื้นที่แฉะจนปลูกในน้ำก็ได้นะคะสามารถปลูกในน้ำได้ปลูกในวงบ่อซีเมนต์ก็ได้หรือในกระถางทั่วไปก็ได้นะคะชอบแดดเต็มวันนะคะชอบแดดจัดนะคะต้นหน้ากากฟาโลถ้าแดดเขาเยอะก็จะสีมีสีของกระดูกใบเข้มดำชัดเจนนะคะโรคและศัตรูพืชของหน้ากากฟาโลนะคะส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีนะคะถ้ามีก็จะมีเพี้ยแมงหวี่ขาวหนอนผีเสื้อแล้วก็ที่บ้านก็จะหอยทากเยอะนะคะก็ชอบมาเจาะใบของเขานะคะทำให้ใบแหว่งราคาของบอนหน้ากากฟาโลนะคะช่วงนี้ก็อยู่ที่ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะเมื่อก่อนราคาเกือบหลักหมื่นนะคะราคาสูงมากนะคะตอนนี้ก็เป็นไม้ที่มีหน้าตาที่สวยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ยังชอบอยู่ก็
ต้องไปหามาปลูกนะคะหน้ากากฟาโลเป็นบอลที่สวยอีกชนิดหนึ่งนะคะที่น่าสะสมโคโลคาเซียสายพันธุ์นี้เมื่อก่อนขึ้นต้นอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์ได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดในการชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ